ฮ้ยโดนใครอ่ะโดนปั้นปะเฮ้ยเหี้ยปลานี่หว่าเห็นมีเล็ดเทลใหญ่อยู่นะผมโดนแล้วนู่นนะไปนู่นหน้าดีเลยเล็ดเทลอ่ะพี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนฝามันต้องใช้เหยื่อแบบไหนอ่ะ
ไหวไหมครับ ไหวไหม ไม่รู้ค่ะ จะไหวไหมเนี่ย เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ที่รู้คือฝนตกค่ะ อ้าวมาแล้วมาแล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว เดี๋ยวนะมือแทบไม่ไหวแล้ว ยังไม่ไหว ปวดแขน ยอมยัง ช่างเอา ยังเอาดึงมาเดี๋ยวดูดิว่าใหญ่แค่ไหน ดึงมาโอ้ยดึงมันเอาแล้วเฮ้ย เอาค่ะอ๋อระวังมือลูกโทษทีนะปล่อยก่อนนะ ดึงแรงก็ปล่อย สวยไหมอ้าวหมุนมาหมุนมาดูซิว่าสวยไหมไหนไหนไหนโอ้ยปลาคาร์ฟช้อนมาช้อนให้ไหม ช้อนไม่ได้ค่ะ มาให้มานี่มานี่มานี่ ดิฉันช้อนไม่ได้ค่ะ เดินมาลองตกน้ำ นี่คืออุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้นะคะ อะไรได้อะไรคะ ได้ปลาคราฟค่ะ ครับเราจะทำการอะไรคะ ปล่อย ปล่อยนะปล่อยปลาครับปล่อยเลย ปล่อยเลยนะจิ๊บไปเลยอ้าว ปล่อย มันไม่ยอมไปค่ะ ช้อนกลับมาด้านนี้ลูกออกไปแล้วเป็นไงบ้างอย่างนี้ฮะเป็นไงบ้างปลาครับแรงดีไหมลูกแรงดีไหม ไ